วัสดีครับก็สำหรับคันนี้เนาะคันนี้ก็ลูกค้าบอกว่าขี่แล้วด้านหลังมีเสียงอยู่ก็เช็คไปเช็คมาก็เดี๋ยวลองดูตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือมันจะเป็นบูทลูกยางนะก็เดี๋ยวเราสามารถเปลี่ยนแล้วก็มันก็จะหายแล้วก็ไอ้ลูกยางตัวนี้อีกตัวด้วยเนาะเป็นลูกยางไฟแหนบแล้วก็เป็นลูกยางตรงตีนนะตัวนี้ก็รับรองว่าหายเฉียบนะครับก็ทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองฝั่งอีกฝั่งนึงก็เหมือนกันนะครับนานแล้วกันนี้ไม่เคยได้ซ่อมโอเคครับผม